มึงยังไม่ได้เนาะแอดแต่แล้วแอดแต่ต่อต้องคุณลงนะแล้วก็ตัดโอ้ยว่าไงก็ต้องโทษเดี๋ยวเราไหมโอเคครับคลิปนี้นะครับเราก็จะไปลุยกันที่ดอยหลวงตากันนะครับ อาจจะเปิดคลิปมาแปลกๆนะครับอยากลองเปลี่ยนแนวในการเปิดคลิปบ้างนะครับก็เหมือนเดิมครับเดินทางไปที่คุ้มป่าตองนะครับก็อันนี้ตัดมาด้วยความรวดเร็วนะฮะก็เดินทางประมาณช่วงบ่ายโมงฮะก็มาถึงช่วงเย็นๆนะครับพอดีเลยก็แวะไปหาอะไรกินนะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนดอยห้วยทู่นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็รบกวนไปดูหน่อยนะครับโอเคฮะก็กินข้าวกันครับเพื่อเติมพลังก่อนนอนนะครับแล้วก็เตรียมกระเป๋าพรุ่งนี้จะได้ลุยกันแต่เช้านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา6:22แล้วนะครับอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยละเตรียมตัวที่จะขึ้นนะครับไปบนดอยหลวงตานะครับจำชื่อดอยไม่ได้อีกนะครับตรงนี้ก็จะทำการชั่งนะครับจ้างลูกหาบนะครับไปนะครับนี่ก็จะเป็นรถแต่ไม่ใช่รถของเรานะครับนี่รถของเรามาถึงแล้วนะครับตอน7:54นะครับก็คือระยะทางนะครับมันก็จะไม่ได้ไกลมากนะจากจุดนะครับที่ตรงแคมป์นะครับเขาก็จะมาส่งเรามันก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับนี่ครับถึงแล้วทางเดินขึ้นนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยหลวงตานะครับก็แวะถ่ายรูปกันนะครับตามปกตินะครับ8:23นะครับก็เริ่มเดินนะครับทางเดินก็จะเป็นทางเดินง่ายๆนะครับจะเป็นทรายภูเขานะครับถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับทางเดิมเนี่ยก็จะไม่ได้ชันมากนะครับแต่เป็นเนินก็พอได้เหนื่อยอยู่นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะครับก็ได้หอบอยู่เหมือนกันนะครับก็เดินระยะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับน่าจะถึงประมาณระยะหนึ่งเลยครับก็จะเริ่มแบบว่ามีทางหินปะปลายมานะครับนี่ครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับไม่ใช่ขยะนะครับเขาผูกริบบิ้นไว้นะครับเพื่อแบบว่าให้เราเนี่ยเดินตามริบบิ้นจะได้ไม่หลงทางนะครับเพราะว่ามันเคยมีคนหลงทางเขาก็เลยต้องเอาริบบิ้นเนี่ยมาผูกไว้นะครับก็จะมีไกด์นะครับคอยติดตามเราตลอดเลยนะครับนี่ครับริบบิ้นตรงนี้นะครับก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับทางเดินนะครับก็จะเป็นทรายเป็นหินนะครับประปรายประมาณนี้แหละครับมันจะไม่ได้ชันมากนะครับแต่มันก็จะเป็นเนินอย่างเงี้ยแหละครับเดินเมื่อยอยู่นะครับก็จะมีการข้ามคลองนะครับคลองตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปในป่าอีกนะครับแล้วก็เดินนะครับก็จะไปเจอคลองน้ำตรงนี้ครับประมาณนี้เลยนะครับเจอกิ้งกือด้วยนะครับกิ้งกือตัวน้อยๆเดินนะครับก็ดูสัตว์ไปนะครับเดินไปชมธรรมชาติไปนะครับเราไม่ต้องรีบนะค่อยๆเดินไปตอนนี้ก็เป็นเวลา9:15แล้วนะครับก็เริ่มหอบแล้วขยะนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมเอากลับไปด้วยนะครับไม่ใช่มาทิ้งแบบนี้นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับนี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาเดินขึ้นมานะครับนี่ครับเดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอวิวให้เราแบบว่าได้หายใจหายคอนะครับมีลมเข้ามาเพราะว่าทางเดินมันไม่มีลมนะครับแต่ว่าของเราโชคดีตรงที่ว่าฝนไม่ตกพอฝนไม่ตกอากาศมันก็จะไม่อ้าวมากนะครับแต่มันก็ไม่มีลมมาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเหนื่อยอยู่นะครับน้องก็ชี้นู่นชี้นี่ไปนะครับน้องคนนี้ก็ชื่อว่าน้องก้านะครับน้องก้าเป็นผู้นำของเรานะครับนะครับผมก็ถ่ายรูปตัวเองไปทีนึงนะครับแอคหน่อยนะจะได้เห็นเหงื่อนะครับว่ามันเหนื่อยแค่ไหนนะครับส่วนน้องข้างหลังนะครับชื่อว่าน้องไทยนะครับเพิ่งมาเดินตรงนี้เป็นป่าแรกนะครับก็จะเป็นเหมือนรุ่นพี่ของน้องก้าอีกทีนึงนะครับมาทำงานเสาร์อาทิตย์นะครับอายุก็ประมาณ19กับ23กัน22ประมาณนี้จำไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นไกด์ที่ดีครับชวนแรกๆก็คือไม่คุยกันเลยหลังๆมาพอเริ่มสนิทคุยไม่หยุดโดยเฉพาะไอ้เจ้าก้านะครับโอ้พูดไม่หยุดพูดอย่างนั้นนะครับแต่ก็โอเคครับตีสันดีสนุกดีนะครับตอนนี้เราก็ถึงกิโลเมตรที่5แล้วนะครับเดินมา5กิโลแล้วนะครับแต่ว่าโคตรเหนื่อยเลยนะครับอันนี้คือในกล้องมันดูไวนะอันนี้6ละนะครับ5 มา 6นี้ไม่ใช่ไวนะเพราะผมเหนื่อยผมไม่ค่อยได้ถ่ายกล้องไม่ได้จับกล้องขึ้นมานะครับแล้วก็จะเห็นวิวนะครับเขาที่เราจะไปอีกก็คือเราต้องอ้อมเขาเมื่อกี้นี้ไปนะครับก็จะเป็นวิวให้เราได้เห็นนะครับตรงนี้เราเลยจุดเซเว่น1มาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่น2นะครับเราก็จะมาพักเบรกกันที่ตรงเซเว่น2ที่นี่นะครับก็ทุกคนก็หลายๆคนที่เดินมาก่อนหน้าก็มาพักเที่ยงกันที่นี่ครับ
นี่ครับบรรยากาศก็ดีครับตรงนี้ลมโกกมาเลยเย็นสบาย ก็นั่งพักจนหายเหนื่อยนะครับ ก็เริ่มเดินทางนะครับเริ่มบอกเดินทางก็น่าจะประมาณบ่ายโมงแหละผมจำไม่ได้นะผมไม่ได้มาร์กเวลาไว้นะครับ ก็ทางเดินต่อเนี่ยก็จะเป็นทางบนสันละจะไต่สันเขาเนี่ยไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามันแค่ช่วงนี้แหละสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มชันละนะครับแล้วก็จะเห็นวิวตรงนี้ครับลมเย็นครับตรงนี้เดินไปพักไปได้ครับไม่ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางชันละนี่ก็เสพวิวไปครับนี่สวยงามเลยเห็นไหมครับนู่นเห็นหมอกไกลๆตรงนั้นด้วยนะครับก็ของจริงสวยกว่าในนี้เยอะนะครับก็จะค่อยๆนะครับตะล่อมเดินไปนะครับเริ่มเหนื่อยกันละหลังจากที่นั่งพักกันมานานนะครับก็ต้องมานั่งเริ่มกันใหม่นะครับค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับตรงนี้อันตรายด้วยนะครับต้องค่อยๆเดินเพราะมันเป็นหินแล้วมันก็ลื่นด้วยนะครับนี่ฮะลมเย็นมากครับตอนนั้นลมมาแรงมากเลยก็เลยแบบนั่งพักยืนพักครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้นั่งเพราะว่ามันไม่มีที่นั่งตรงนี้นะครับก็ไกลมากครับเพราะใช้ระยะเวลารู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยก่อนจะมาถึงตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีแต่ป่ามันไม่เห็นวิวมันก็รู้สึกท้อนะครับปกติบางที่เวลาเราไปใช่ไหมเราจะเห็นวิวนะครับตรงนี้แหละเพิ่งจะได้ไม่เห็นวิวก็เลยค่อยๆเดินไปนะครับไม่รีบนะครับเรามาเพื่อชมธรรมชาตินะครับเราไม่ได้มาเพื่อแข่งกับใครหรือถ้าใครมาเพื่อแข่งกับอะไรสักอย่างเนี่ยก็รีบเดินได้เลยครับแต่ถ้าใครมาสายธรรมชาตินะครับก็ค่อยๆไปครับเหนื่อยก็พักเพราะเราก็ไม่รู้เราต้องการจะพิสูจน์อะไรนะครับแค่เรากล้าออกจากบ้านแล้วนี่เราก็ถือว่าเก่งแล้วครับนี่ผมก็เดินไปค่อยๆเดินไปนะครับส่วนนะครับกลุ่มที่มาด้วยกันนะครับก็พักนะครับข้างล่างก็ค่อยๆเดินครับไม่รีบนะครับค่อยๆเดินไปนะครับค่อยๆทยอยเดินไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อเบสเลเยอร์ฮะก็จะเห็นพุงหน่อยฮะพุงจะย้อยนิดนึงกินดีช่วงนี้ฮะค่อยๆเดินไปครับตรงนี้นี่ครับทางก็จะเริ่มชันละตรงนี้ก็ผมไปนึกถึงเขาหลวงสุโขทัยเลยนะครับช่วงระยะนี้นะครับโอ้โหชันอยู่นะครับชันเลยแหละนะครับแต่ก็สวยนะมันมีลมโกกเข้ามานะครับแต่ก็ชันมันเมื่อยนะตรงนี้นะครับระยะทางเดินเห็นไหมครับข้างบนอันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหลังนะครับหลังจากที่เราเดินมาแล้วนะครับเราก็จะมันจะสวยเลยนะครับถ้ามองจากข้างหลังแต่ถ้ามองไปข้างบนอ่ะจะชันมากนะทีนี้ก็ ปีนขึ้นมาครับแล้วก็มานั่งรอนะครับสมาชิกนะครับให้ครบนะครับพักกันก่อนสักพักหนึ่งก็เดินไปผมก็ทยอยเดินไปก่อนนะครับเพราะไม่อยากพักนานพอเราเดินมาสักพักหนึ่งก็ถึงกิโลเมตรที่7แล้วนะครับก็จะเห็นวิวประมาณนี้ครับตรงนี้ก็พักผ่อนนะครับไม่รีบอะไรทางเดินมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วครับตรงนี้จะเริ่มชันละมันจะไม่เหมือนกับช่วงแรกนะครับช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบว่ามีชันยาวๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับมีลมบ้างแล้วก็มีเวิร์งให้ดูวิวบ้างนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยไม่มีเลยแต่ว่าแถวบริเวณเนี่ยขอนไม้จะเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเจอขอนไม้ก็นั่งไปได้เลยครับพอเราเดินมาสักพักหนึ่งก็จะเจอป่าไผ่นะครับแล้วก็พักตรงป่าไผ่สักพักหนึ่งเลยนะครับก็ทยอยค่อยๆเดินมาครับเมื่อยก็เดินแต่พวกผมก็คือแบบเดินประมาณ29-39ก็พักแล้วครับ เหนื่อยเพราะว่าแบกของขึ้นมาด้วยแหละนะครับแล้วหลักก็คือน้ำนี่แหละนะครับกวนน้ำไม่พอก็เลยเอาน้ำมาซะเยอะเลยนะครับแบกน่าจะเกือบประมาณ15โลครับขนาดจ้างลูกหาบแบกเต็นท์ขึ้นมาแล้วนะครับก็พอเราเดินไปสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าถึงบริเวณตรงนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณใกล้ถึงเซเว่น3แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะฮึบไว้นะครับอดทนไว้นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับถ้าถึงบริเวณนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะใกล้นี่ครับถ้าคุณเห็นเนินอย่างเงี้ยยาวๆนะครับถ้าคุณหายเหนื่อยแล้วนะครับแนะนำว่าให้เดินขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ไปพักข้างบนดีกว่าเพราะว่าข้างบนน่ะลมดีมากนะครับผมเห็นเขาเดินขึ้นไปผมก็ว่าน่าจะถึงแล้วเพราะว่าผมได้ยินเสียงคนข้างบนแบบเจ้าเจ้าเลยผมก็เลยกัดฟันนะครับถ่ายเลยนะครับลองเทคเลยนะครับอยากจะรู้ไงเผื่อแบบข้างบนมันสวยอะไรเงี้ยผมไม่รู้เลยซ้ำว่าข้างบนมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าแต่อยากลองแบบลองเทคดูนะครับไม่ตัดต่ออะไรนะครับก็เดินไปเรื่อยๆฮะมองทางครับคือตรงจุดนี้มันเดินยากมากเลยนะครับแล้วผมก็ดันหาเรื่องถ่ายวิดีโอด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมองให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะฮะที่นิ่งก็คือเหนื่อยมากเลยฮะเหนื่อยเพราะว่ามันต้องก้าวไง
ไหนจะแดดอีกอะไรเงี้ยแต่ก็ดีครับมันมีลมมาช่วยอยู่นะครับเนี่ยก็ต้องค่อยๆเดินไปนะครับเพราะว่ามันสูงนะครับก็ต้องออกแรงหัวเข่าเยอะมากเลยนะครับทางอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับต้องระวังนี่ถ้าหากว่าฝนตกเนี่ยผมว่าน่าจะลื่นแบบน่าดูเลยเพราะว่าน้องที่ชื่อว่าก้านะครับเขาก็เคยเป็นลูกหาบมาก่อนนะครับมีช่วงหนึ่งก็คือน้องมาตอนที่ฝนตกอ่ะน้องต้องคานขึ้นเลยตรงเนี้ยนะครับคือว่าน่าสงสารมากนะครับเพราะแบกมาทีคือประมาณ22กิโลมั้งนะครับเห็นน้องเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าน้องอ่ะรถเสียก็เลยเปลี่ยนอาชีพตัวเองมาเป็นไกด์นะครับเป็นไกด์เป็นไกด์แต่ก็ พูดมากเลยฮะแต่ก็โอเคครับเป็นสีสันนะครับถือว่าดีละมั้ง นะครับก็โอเคครับถือว่าดูแลดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย2:59นะครับก็ถึงจุดเซเว่น3แล้วนะครับนี่ครับเซเว่น3เดี๋ยวไม่เชื่อนะครับนี่น้ำเต็มน้ำเพียบเลยนะครับก็ที่นี่จะแพงกว่าตรงจุดเซเว่น2ประมาณ10 บาทนะครับก็จริงๆเรามาเราก็อยากซื้อแหละแล้วเราเข้าใจแหละเนาะเรามาเที่ยวอะไรเงี้ยเราคงไม่มาคิดว่ามันจะแพงหรือถูกหรอกใช่ไหมครับประมาณนั้นทีนี้ก็จะกะจะแอคก็ตรงนี้ครับเรียบร้อยครับลมพัดกล้องร่วงเขินเลยทีนี้นะครับทีนี้น้องที่เป็นลูกหาที่เป็นผู้นำก็เดินบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจับกล้องให้ไหมก็ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรจริงๆเขินละอายก็เลยเอากล้องมาถ่ายวิวแทนแล้วกันไม่ต้องถ่ายละนะครับก็เลยสะพายเป้นะครับถ่ายรูปหน่อยนะครับซื้อมาแล้วต้องถ่ายให้คุ้มหน่อยนะครับนะครับก็เตรียมตัวจะเดินไปครับเดินไปจุดแคมป์นะแต่ว่าดันไปเจออันนี้ซะก่อนนะครับดอกไม้อันนี้แดนดิไลออนนะครับมีด้วยนะที่ตรงนี้นะครับใครไม่เคยเห็นผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแบบว่าว้าวมากนะครับนี่ครับจะเป่าแล้ว แต่มันไม่เหมือนในคลิปต่างประเทศเลยเนาะ นะครับโอเคครับหลังจากที่เราตื่นเต้นกับดอกไม้แล้วเราก็เดินกันต่อครับเพื่อที่จะไปตั้งแคมป์กันนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3:35แล้ว30นะครับขออภัยนะครับก็เดินมาก็จะเจอวิวแบบลมแรงมากตรงนี้ครับโหรู้สึกแบบตื่นเต้นมากวิวดีมากครับตรงนี้ก็เลยแบบใช้เวลาในการถ่ายรูประยะหนึ่งเลยนะครับตรงนี้นี่ครับวิวดีวิวดีมากตรงนี้นี่ครับจะค่อยๆเดินไปจริงแค่ตัวนี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะครับณตอนนั้นนะณตอนนั้นย้ำนะครับว่าตอนนั้นนะครับก็จะมีเขาทางขวานะครับตั้งต่างหากขึ้นมาก็ถ่ายรูปน่าจะสวยครับตรงนี้นี่ครับแบบว่าโอ้โหแบบดีมากเลยนะครับทีนี้น้องก็เลยว่าไปกันต่อเถอะพี่เดี๋ยวมันจะไม่ทันเดี๋ยวกลัวจะไม่เห็นวิวข้างบนอะไรเงี้ยกลัวจะมืดซะก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็เลยน้องก็เลยพามาแล้วก็พามาหาลูกหาบนะครับตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ว่าใครนะเขาคือใครนะพี่ลูกหาบคนนั้นเขาชื่อว่าอะไรพอเดินไปเดินมาก็เจอนะครับพี่เขาบอกว่าโอ้ผมมารอตั้งนานแล้วเนี่ยมานั่งรอตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยพวกผมก็เดินดูธรรมชาติอะครับพี่อะไรเงี้ยไม่ได้มาไปคิดอะไรก็เลยค่อยๆเดินอะไรเงี้ยแต่แกดีมากเลยครับแกใจดีมากเลยแกแบบกางทับรอไว้เลยนะครับโอ้เป็นคนดีมากนะครับปกติคือลูกหาบอะถ้าจะมาคือเขาไม่จำเป็นต้องกางนะครับเขาก็แค่แบบเอาของมาวางไว้แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยไปพักผ่อนนะครับแต่ว่าพี่แกใจดีมากเลยแกมากางทับไว้ให้ด้วยเลยนะครับเพราะว่าน่าจะกลัวของเปียกแต่ก็ถือเป็นการจองจุดกางเต็นท์ให้พวกเราไปในตัวด้วยเพราะตอนแรกก็แอบเสี่ยวเหมือนกันว่าลูกหาบเขาจะจองให้ไหมนะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็คาดหวังแค่ว่ามีของจะได้ไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับก็เป็นเวลาบ่าย4:19นะครับก็นี่ครับก็เจอพี่ลูกหาบเขาแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ทำการเตรียมกางเต็นท์กันแล้วครับตรงนี้ครับแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะเหนื่อยด้วยแหละนะอยากจะพักผ่อนนิดนึงนั่งเหยียดขานะครับเต็นท์นี่ย้ำนะครับว่าต้องกางให้ดีนะเพราะลมแรงมากกลางคืนทีหน้าผมปักสมอแน่นมากเลยนะครับแล้วก็ดึงตึงด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลมมันตีอย่างเงี้ยเสียงมันจะดังนะครับ
ราะฉะนั้นอ่ะไอ้ตรงพวกแบบผ้าอย่างเงี้ยให้ดึงตึงๆไว้นะครับเพราะว่าป้องกันแบบว่าลมมันมานะครับนี่ครับก็จะเป็นสภาพแคมป์ของเรานะครับก็จะมีเปมีเต็นท์3หลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบเบานะครับใช้เทคกิ้งโพนะครับเป็นเสามีหมาจิ้งจอกนะครับน้องนะครับทีนี้พอพักหายเหนื่อยกินข้าวกินปลาแล้วนะครับเราก็จะเดินขึ้นไปบนยอดดอยหลวงตากันนะครับตอนแรกก็จะไปตอนเช้าแหละแต่ว่าก็ลองไปดูก็ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าเหนื่อยด้วยแหละตอนนั้นเหนื่อยด้วยแหละนะครับแต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ยดูสิคือถ้ามาตอนเช้านี่น่าจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ยแล้วฟ้าเปิดมากแล้วสวยมากนะครับมองแบบเขาสุดลูกหูลูกตาไปถึงนู่นอ่ะโหสวยมากครับถือว่าดีมากแล้วก็ลมแรงด้วยนะครับเนี่ยบางคนเขาก็แบบมานั่งข้างบนนะครับมารับลมไม่เฉยก็นั่งดูไปเพราะว่าถ่ายรูปยากครับถ่ายรูปอะไรเงี้ยยากคือมันแทบจะปิวเลยอะไรเงี้ยถ้าคนตัวเล็กๆอ่ะปิวได้เลยนะฮะปิวได้เลยอันนี้ก็แบบว่าค่อยๆเดินหมวกก็ต้องใส่ให้ดีนะครับเพราะลมแรงสามารถปิวแบบหมวกหลุดได้เลยนะครับนี่ก็เลยถ่ายคู่กับวิวไปครับโอ้โหอากาศดีมากครับคือแบบว่าเดินมาเหนื่อยนี่คือแบบเจอลมเย็นนี่คือสดชื่นมากๆเลยฮะสดชื่นมากๆคือแบบลมแรงถึงขั้นคุยกันไม่ได้ยินอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่ครับป้ายดอยหลวงตาถึงแล้วนะครับผมก็ตั้งกล้องไว้นะครับถ่ายรูปให้เพื่อนนะผัดกันนะครับผัดกันถ่ายโอ้วิวตรงนี้สวยมากพอมาดูทีหลังแล้วแบบแล้วดูพระอาทิตย์แบบว่าดีมากเลยนะครับเนี่ยนะครับก็ท่านใดที่จะมานะครับก็เตรียมเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับกลางคืนหนาวนิดนึงไม่หนาวนิดนึงแบบหนาวเลยแหละขนาดผมเป็นคนขี้ร้อนนะผมยังรู้สึกว่าหนาวเลยนะครับก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยแต่ว่าหลับสบายทั้งคืนครับเพราะลมมันแรงแต่ต้องระวังนิดนึงเนาะเรื่องของพอลมมันแรงอ่ะทาร์ปอ่ะมาทำให้ทาร์ปเราหลุดอะไรเงี้ยครับสะบัดได้นะครับต้องระวังเรื่องของการตอกสมองนิดนึงให้แน่นๆไว้เลยนะครับจะดีที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องขยะฝากเก็บไปด้วยนะครับอย่าทิ้งเงินไว้ข้างบนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับมันคงไม่มีใครมาเก็บนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะก็ช่วยกันนะครับจะได้แบบว่าป่ามันจะได้อยู่กับเราได้ไปนานๆนะครับมันจะได้ดูไม่สกปรกนะครับตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับในการถ่ายรูปเพราะว่าแบบสวยมากเลยนะครับฟังเสียงลมนะเดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียงให้ในตัววิดีโอนะครับจะได้รู้ว่าลมมันแรงแค่ไหนเห็นไหมครับบางคนพี่ทางขวาไหมครับเขาก็มานั่งดูวิวเฉยเลยดูลมไม่เฉยเขาไม่สนใจด้วยว่าใครจะถ่ายก็ถ่ายบางทีเขาอาจจะถ่ายไปแล้วแหละแล้วพวกเราเพิ่งมาไงแต่ตอนที่พวกผมขึ้นมาคือไม่มีคนเลยนะคือคนทุกคนแบบทุกคนเขาเลิกเห่อกันแล้วอะไรเงี้ยก็ดีนะครับคนลงไปกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีเพราะมันใกล้มืดแล้วไงนะครับก็คนน้อยมากนะครับก็เลยไม่ต้องมายั่งแย่งอะไรกันแต่ก็พอมีอยู่นะครับมีคนมาถ่ายอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายครับเราคุยกันง่ายอยู่แล้วนะครับที่นี่สบายนะครับก็ตั้งไปนะถึงเวลาของผมถ่ายแล้วนะครับก็ไปตั้งกล้องในรูปนี่ครับถ่ายรูปกลุ่มหน่อยปั๊บทีนี้ก็เดินครับจะเดินไปที่ต้นสนเดียวดายแต่มาระหว่างเดินก็วิวมันสวยมากก็เลยแบบจุดถ่ายไปได้จริงๆแล้วของจริงอ่ะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับอยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสก็ลองไปดูก็ได้ครับมันก็จะมีแบบว่านี่นะครับทางไปสนเดียวดายนะครับคือมันก็จะมีแบบว่าไปกลับนะครับไปวิ่งเทรลก็ได้นะไปเช้าแล้วก็เย็นกลับไม่ต้องไปนอนก็ได้สำหรับใครที่แบบไม่ใช่สายนอนแบบว่าในป่าอะไรเงี้ยครับก็สามารถไปเทรลได้นี่นะครับต้นสนเดียวดายนะครับที่เราตามหากันนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เชิงเดียวดายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้นสนก็ข้างๆมันก็อยู่แต่แค่ว่ามันแบบมันหลุดมาต้นเดียวนะครับก็เลยน่าจะเรียกว่าต้นสนเดียวดายก็ถ่ายรูปมันมานะครับนี่ขากลับนะครับโหขากลับตรงนี้สวยมากวิวสวยมากครับของจริงนี่คือสวยกว่านี้เยอะนะครับนี่ขากลับแล้ววิวแบบว่ากำลังมืดอ่ะนี่ครับวิวไฟในเมืองแล้วก็ในแคมป์สวยงามฮะลองมีโอกาสก็ลองไปกันดูนะ
อันนี้ก็ถ่ายเมฆมาให้ดูฮะในระหว่างเดินไม่รู้จะถ่ายอะไรละนะครับมันมืดนะครับ กลับมาก็มาอาบน้ำครับ เตรียมนะครับ เครื่องอาบน้ำนะครับ ผ้าตรงนี้นะครับ ใส่น้ำเข้าไปนะครับใครที่ไม่เคยใช้เนาะก็เทน้ำใส่เข้าไปแล้วก็มาขยี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับทำความสะอาดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถ่ายตอนทำความสะอาดแหละแต่ก็เดี๋ยวเห็นพุงฮะ ไม่ดี นะครับก็โอเค นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่มีตรงนี้นะครับในเต็นท์เรานะก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็ผ้านะครับเสื้อนะครับ เตรียมไว้เผื่อหนาวกลางคืนนะครับ แล้วก็ของในกระเป๋านะครับ กระเป๋าก็อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็เบาะลมในการนอนนะฮะแล้วก็ไฟนะครับ ก็เตรียมตัวนอนครับคืนนี้นะครับ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็หลับตื่นเช้ามานะครับ แต่จริงๆแล้วเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยครับเพราะเสียงลมมันแรงมากนะครับ หลับไปก็สะดุ้งตื่นเสียงลมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแรงจริงๆนะครับแบบว่าผวาเลยนะครับคิดว่าแบบว่าเต็นท์เรามันจะหลุดไม่ว่าอะไรเงี้ยแต่ก็หลอกนะครับก็นี่ครับตื่นมาก็เตรียมตัวครับล้างหน้านะครับ เพื่อที่จะได้ลงไปข้างล่างนะครับ ตื่นมาก็เจอหมอกแบบนี้เลยฮะนะครับเนี่ยถ้าเราขึ้นไปตอนเช้าเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรเลยก็เลยแนะนำว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องขึ้นไปนะครับ ถึงจะคุ้มมันคุ้มจริงครับมันเย็นนะครับก็เตรียมของนะครับเก็บเต็นท์นะให้ลูกหาบนะครับเขาเอาลงเหมือนเดิมนะครับทีนี้พอเราพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวลงครับตอนเช้านี่คือยังอากาศแบบยังดีอยู่นะครับมีหมอกนะครับลมพัดมาเย็นๆนะครับโอ้อากาศดีๆครับตอนขาลงเหมือนภูสอยดาวเลยฮะปีที่แล้วเหมือนภูสอยดาวเป๊ะเลยนะฮะเหมือนกันเดะนะครับก็นี่ครับแต่งสังเกตหน้าตรงนี้ดีให้ดีๆนะครับตอนนี้หน้ายังดีๆอยู่อากาศดีฮะเพิ่งเริ่มลงจะมาร้อนอะไรใช่ไหมชิวๆนะฮะอากาศดีนะครับก็เดินมาสักพักหนึ่งก็มาถึงมารอนะครับไกด์เรานะครับที่ตรงนี้ก็ไกด์มารอที่ตรงนี้นะครับก็เลยมารอกันที่ตรง7-3นะครับนะน้องไกด์ลงมาแล้วก็เลยเริ่มลงกันแล้วนะครับในตอนขาลงเนี่ยจะเหลือแค่น้องไทยจะไปกับเรานะครับส่วนน้องก้านเนี่ยจะต้องรออีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เลยให้น้องไทยลงไปนะครับแต่ก็ดีมากครับไม่งั้นนี่ครับสภาพหน้าผม สภาพหน้าตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะครับแต่ก็ดีนะครับที่น้องไทยลงไปด้วยเพราะว่ามันไม่พูดเยอะเนี่ยไม่เหมือนไอ้เจ้าก้าพูดทั้งทางเลยนะครับพอสนิทกันแล้วนะครับแต่ก็โอเคสนุกดีนี่ครับก็เป็นวิวขาลงนี่คือจะวาร์ปเลยนะครับจะไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากก็จะให้ดูบรรยากาศผู้คนนะครับระหว่างเดินแต่มันไกลนะครับ ขึ้นกับลงก็เหนื่อยเท่ากันเลยนะครับความรู้สึกนะครับนี่ก็จะมีคนที่เขาเดินเทรลนะครับขึ้นมาอันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับก็เดินไปกับพี่ผู้ชายข้างหน้านี่นะครับถึงแล้วนะครับตอนที่เราถึงเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้เที่ยงมั้งผมก็ลืมเอาเวลาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวผมแปะเวลาไว้ให้แล้วกันนะครับอันนี้ผมพากก่อนค่อยไปตัดต่อนะครับก็อาบน้ำอาบท่ากันให้เรียบร้อยครับตรงนี้นะครับเตรียมตัวกลับบ้านเราแล้วนะครับก็ถือว่าดีครับป่านี้นะครับคุ้มนะครับเหนื่อยแต่คุ้มวิวดีมากนะครับก็ถือว่ามือใหม่ไม่แนะนำนะครับถ้าใครเดินป่าในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยค่อยมาจะดีกว่านะครับก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์นะครับสำหรับใครที่ติดตามแล้วขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะไปป่าที่ไหนสวัสดีครับเปิดต้นไม้แล้วนะคะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรน่ะ ที่ไหน นั่นน่ะอยู่ ต้นไม้เหรอไปแล้ว ไปข้างนั้นแหละบอก ฮะ เอาให้เห็นพื้นที่ตรงนี้หน่อย เอาเห็นฝั่งนี้ด้วยเหรอ เห็นพื้นที่เฉย ไม่ตรงฝั่งนี้สุดโอ้